ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับรายการมิสเตอร์สปริงสดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรนะคอคออะไรสักอย่างอ่ะเป็นเกมเครื่องบินครับผมลืมโอเคครับผมก็จะมาเริ่มมิชชั่นกันเลยแล้วนี่ก็เป็นผมเล่นมานานแล้วผมก็เลเวล24มันยากครับแต่ไปเรื่อยๆมันก็จะยากขึ้นนะครับเกมมันก็เลยดูเล่นง่ายครับตรงด้านนี้จะเป็นแบบมันจะสอนไว้อยู่ครับว่าการขับยังไงยิงเปิดสไนเปอร์ยิงอู้ไม่โดนปุ้มมันยิงตรงไหนมันจะหลวดไปยิงอู้ตีมันจะหลวดไปที่ไหนอีกก็เครื่องผมมันจะดูแหลกๆหน่อยครับก็ไม่เป็นไรครับโอเคเปิดโหมดสไนเปอร์ยิงโอ้ยากไม่ใช่เบาเนี่ยโอ้จะตายแล้วโอ้โดนยิงกันรัวๆเลยสุดท้ายก็ตาย งั้นไปเริ่มใหม่เลยดีกว่าโอเคครับกลับมากันต่ออีกแล้วครับโอเคยิงหนึ่งตัวแล้วยิงเปิดสไนเปอร์ยิงโอ้เกมนี้เห็นนะครับทางด้านซ้ายข้างบนครับมันจะมีเป็นตัวบอกว่าคุณใช้ไปแล้วเหลือเท่าไหร่โอเคหาศัตรูและสไนเปอร์ยิงนะครับผมใช้ไปแล้วมันจะเขียนว่าครึ่งกากบาทแล้วมันจะรอรีโหลดครับวันนี้มาเทพมาเนิบนี่ยิงเข้าไปไม่อยากเล่นแนวจรวดเลยโอ้แหลกโอเคยิงนี่โอ้สำหรับไอ้นี่ครับแบบเป็นชาแล้วเย้ตู้มบวดหน้าไม่โดนแดนเลยสำหรับเครื่องบินบางลำมันก็จะมีปืนช็อตกันให้นะครับโอเคแล้วก็ไปเริ่มกันต่อในด่านที่25กันเลยโอเคครับกลับมาแล้วครับมายิงกันต่อเจอแล้วหนึ่งครับเล็งดีๆต้องเล็งเท่านั้นครับไม่ใช่เล็งสีแดงไม่ต้องใจนี่อู้จะเรือยิงอู้จะตายแล้วโอ้ยยิงอู้ลูกกระสุนไปไหนวะลูกกระสุนมาตรงนี้แต่ว่ามันอยู่ข้างๆเราถ้ากดสปีด2 ครั้งมันจะเป็นการหลบนะครับจะเป็นการอันนี้ด้วยติดข้างล่างนี่มันผ่านหน้าเราไปยังไงเจอตัวแกแล้วยิงช็อตกันไม่โดนยิงช็อตกันก็จะเป็นแบบยิงแยกกระจายครับสองตัวแล้วยิงจะเรียกไปบนยิงเข้าไปยิงเสยตู้ก็นั่นก็เป็นการมาทดสอบเล่นนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์Subscribe แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสวัสดีครับ